ทุกเช้าวันฮาวสวัสดีครับทุกคนครับวันนี้นะครับก็อยู่กับเบนเหล่าชื่อเหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้นะครับเบนเหล่าชื่อนะครับก็จะมาสอนนะครับเชิงเตี้ยวครับเชิงเตี้ยวก็คือวรรณยุกต์นะครับของภาษาจีนภาษาจีนนะครับจะคล้ายๆกับภาษาไทยของเรานะครับก็คือภาษาจีนจะมีวรรณยุกต์ไว้กำกับเสียงนะครับเหมือนภาษาไทยของเราเลยนะครับแล้วก็ความคล้ายก็คือวรรณยุกต์ภาษาจีนนะครับก็จะมีอยู่4รูปนะครับแล้วก็5เสียงนะครับจะมีอะไรบ้างไปดูกันเลยครับเสียงที่1ครับเสียงที่1ที่ตรงกับเสียงภาษาไทยนะครับก็เหมือนกับเสียงสามัญนะครับอย่างเช่นนะครับเดี๋ยวเราชื่อนะครับจะแทนเป็นเสียงแล้วกันนะครับนี่ครับเสียงอย่าลืมนะครับเขียนนะครับเสียงกำกับไปด้วยนักเรียนลองออกเสียงดูนะครับต่อมาครับเสียงที่2นะครับเสียงที่2จะเป็นถ้าเปรียบเทียบนะครับกับเสียงภาษาไทยนะครับจะเป็นเสียงจัตวานะครับเสียงที่2นะครับแบบนี้ชื่อจะทำแบบนี้มันจะออกเสียงว่านะครับเหมือนเสียงนะครับจะจากข้างล่างนะครับจะขึ้นไปข้างบนนะครับเป็นนักเรียนลองออกเสียงดูนะครับต่อมานะครับเสียงที่3นะครับเสียงที่3นะครับจะมีเสียงนะครับคล้ายกับเสียงพยัญชนะภาษาไทยนะครับก็คือเสียงเอกนะครับแต่ว่ามันจะไม่เหมือนสักเท่าไหร่นะครับมันจะเป็นอันนี้นะครับคือเสียงที่3นะครับมันจะออกเสียงว่าโดยการออกเสียงนะครับมันจะเป็นเหมือนในคล้ายว่าสามเหลี่ยมนะครับเห็นไหมครับที่อยู่กับหน้าจอตรงนี้นะครับโดยเสียงนะครับจะถูกลากอย่างนี้นะครับอีกครั้งหนึ่งครับหรือใครที่ยังออกเสียงไม่ได้นะครับให้ทำตามหลักชื่อนะครับให้เราหน้าของเรานะครับและหน้าไปกับพื้นก่อนก็คือเหมือนให้และหน้าไปกับพื้นนะครับแล้วก็พยักหน้าลงแล้วค่อยกระดูกขึ้นนะครับลองดูครับมันจะเป็นอย่างนี้นะครับต่อมานะครับเสียงที่4นะครับส่วนเสียงที่4จะมีเสียงตรงกับไม้โทนะครับเสียงไม้โทนะครับของไทยเรานะครับจะออกเสียงว่าลองออกเสียงดูครับสำหรับเสียงสุดท้ายนะครับเสียงสุดท้ายจะไม่มีรูปนะครับแต่มีเสียงนะครับเสียงนี้เขาเรียกว่าเสียงเบานะครับจะออกเสียงว่าเป็นเสียงต่ำๆนะครับเสียงจะอยู่ประมาณนี้ของลำคอของเรานะครับออกเสียงแบบสั้นๆห้วนๆนะครับประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราชื่อนะครับจะยกตัวอย่างนะครับอย่างเช่นนะครับอันนี้นะครับเราชื่อเอาตัวปอมาแล้วกันครับปอบวกกับเสียงนะครับปอปามันยุกเสียง1ครับปาถ้าเป็นวรรณยุกต์เสียง2นะครับมันจะออกเสียงว่าป๋าส่วนเสียง3ก็จะออกว่าป๋าแบบนี้เป็นต้นนะครับส่วนเสียงที่4นะครับก็จะเสียงว่าป้าประมาณนี้นะครับส่วนเสียงเบานะครับก็จะออกว่าปะประมาณนี้นะครับอย่างเช่นนะครับถ้าเสียงเบานะครับจะเป็นตัวนี้ครับตัวนี้นะครับจะเป็นเสียง1ใช่ไหมครับที่ออกเสียงว่ามาตัวนี้นะครับก็จะมีความหมายว่าแม่นี่นะครับเช่นแบบนี้นะครับอีกตัวหนึ่งครับอย่างเช่นนี่ครับมีแม่แล้วก็ต้องมีพ่อนะครับตัวนี้นะครับก็จะออกเสียงว่าเห็นไหมครับเสียง4ป้าเห็นไหมครับ
ปะตัวนี้นะครับก็จะออกเสียงเบานะครับสั้นๆห้วนๆป้าปะแบบนี้นะครับก็ง่ายๆนะครับแค่นี้นะครับมีอยู่5เสียงนะครับแต่ที่เราเห็นจะมีอยู่4รูปนะครับสำหรับเก็บความรู้นะครับเดี๋ยวเราชื่อนะครับจะให้เป็นแค่ตัวเดียวแล้วกันนะครับเก็บความรู้นะครับเห็นเสียง3ตรงนี้ไหมครับถ้าเสียง3นี่ครับเจอกับเสียง3นะครับเสียง3ตัวนี้นะครับเสียง3ตัวแรกนะครับจะกลายเป็นเสียง2นะครับส่วนตัวข้างหลังก็จะกลายเป็นเสียง3เหมือนเดิมนะครับอย่างเช่นนะครับอันนี้นะครับเราชื่อยกตัวอย่างให้นะครับอันนี้ออกเสียงว่าหนีเกิดจากเสียงเนนะครับบวกกับเสียงอีนะครับเนอีนีอันนี้คือเสียงสามัญเนอีนีเสียง3นะครับหนีหรือว่าใครยังออกเสียงไล่ระดับเสียงยังไม่ได้นะครับพร้อมกับเราชื่อเลยหนีก็จะออกเสียงแบบนี้นะครับอันนี้เสียง3นะครับหนีบวกกับตัวนี้ครับหาวเฮเอาฮาวเสียง3ครับหาวหรือว่าฮาวห้าวเห็นไหมครับหาวถ้าภาษาจีนนะครับจือเขียนติดกันแบบนี้นะครับอันนี้พินยินนะครับนี่ครับมันจะไม่ออกเสียงว่าหนีหาวนะครับหนีหาวอันนี้ไม่ถูกต้องนะครับมันจะกลายเป็นแบบนี้ครับเห็นไหมครับอย่างนี้เห็นไหมอันนี้คือเสียง3นะครับเจอกันนะครับเนี่ยส่วนตัวนี้นะครับจะกลายเป็นเสียง2แล้วก็เสียง3นะครับจากหนีจะกลายเป็นหนีนะครับแล้วก็หาวหนีหาวซึ่งแปลว่าสวัสดีครับสวัสดีค่ะอย่างที่เราใช้กันตลอดนะครับฟังทันไหมครับเก็บความรู้ก็คือวรรณยุกต์เสียง3เจอกับวรรณยุกต์เสียง3นะครับจะกลายเป็นวรรณยุกต์เสียง2แล้วก็เป็นวรรณยุกต์เสียง3นะครับจำแค่นี้นะครับเราจะออกเสียงค่อนข้างยังไงล่ะเกือบถูกนะครับเราจะไม่ออกเสียงเพี้ยนๆนะครับให้คนจีนหัวเราะเราเล่นนะครับจำได้ไหมครับเสียง3เจอกับเสียง3จะกลายเป็นเสียง2แล้วค่อยเสียง3นะครับอย่างเช่นหนีหาวจะไม่ออกเสียงว่าหนีหาวนะครับถ้าเราออกเสียงแบบนี้นะครับคนจีนหัวเราะเราเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็สั้นๆนะครับหวังว่านักเรียนทุกคนนะครับจะกลับไปทบทวนนะครับสิ่งที่เราชื่อสอนไปวันนี้นะครับสำหรับวันนี้ใจเจี้ยนบายบายครับ